ขยับปุ่มขีปนาวุธสายฟ้าโลหะพิฆาตในเบลารุสสื่อต่างประเทศรายงานว่ารัสเซียเตรียมการติดตั้งขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกข้ามทวีปพิสัยกลาง IRBM รุ่นใหม่โอเรชนิกในเบลารุสเพื่อตอบโต้การยั่วยุของชาติตะวันตกสร้างความวิตกดับเบิลให้บรรดาชาตินาโตในยุโรปเข้าไปอีกเพราะก่อนหน้านี้รัสเซียได้ติดตั้งขีปนาวุธพิสัยใกล้รุ่นอิสคันเดอร์พร้อมหัวรบนิวเคลียร์หลายสิบลูกในเบลารุสไปก่อนแล้วประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินเผยว่ารัสเซียสามารถผลิตขีปนาวุธได้มากกว่าทุกชาตินาโตรวมกัน10 เท่าโดยจะเพิ่มการผลิตขีปนาวุธเพิ่มขึ้นอีก 25%โดยระบบขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงของรัสเซียยังไม่มีระบบใดในโลกเทียบเท่าได้ขีปนาวุธรุ่นโอเรชนิกเคยสร้างความตกตะลึงต่อชาวโลกเมื่อเคยใช้โจมตีที่มั่นทางทหารโรงงานอุตสาหกรรมอาวุธยุทโธมาศในเมืองดานีโปรเปตรอฟภาคกลางยูเครนจนละลายหายวับไปทำลายสายการผลิตขีปนาวุธโดรนพิสัยไกลเจาะทำลายหลุมหลบภัยต่อต้านอากาศยานและบังเกอร์ใต้ดินพร้อมกับเวิร์กช็อปลับของโรงงานเสมือนไม่เคยมีสิ่งใดบริเวณนั้นมาก่อนขีปนาวุธดังกล่าวความเร็วประมาณ11 มัคมีหัวรบหลัก6 หัวโดยแต่ละหัวบรรจุลูกระเบิดย่อย6 ลูกหมายความว่าโจมตีไป1 ลูกสามารถแตกหัวรบย่อยออกไปได้มากถึง36 ลูกแต่ละหัวจะโจมตีจุดใดจุดหนึ่งโดยอิสระใช้เวลาประมาณ 0.5 วินาทีพุ่งลงจากเมฆสูง2 กิโลเมตรตกลงสู่เป้าหมายพื้นโลกไม่มีระบบอาวุธใดของนาโตจะสกัดกั้นได้จึงได้ฉายาในวงการว่าสายฟ้าโลหะพิฆาตหรืออุกาบาตมหาประไลกลไกการทำงานประหลาดมากเริ่มจากเมื่อขีปนาวุธเข้าสู่ชั้นบรรยากาศด้วยความเร็วสูงจะสร้างแรงปะทะแบบจุลศาสตร์กับกลุ่มเมฆพลาสมาก่อให้เกิดแรงที่คล้ายกับอุกาบาตขนาดใหญ่ที่พุ่งชนผิวโลกเมื่อตกกระทบจุดใดที่นั่นจะเกิดความร้อนจัดถึง 4,000 องศาน้องๆกับดวงอาทิตย์ที่ร้อนราว 5,500 องศาเซลเซียสซึ่งร้อนกว่าจุดหลอมเหลวของเหล็กเกือบ4 เท่าสามารถหลอมโลหะระเหยคอนกรีตและทำลายบังเกอร์เกราะคอนกรีตเสริมเหล็กได้ทุกชนิดร้อนพอที่จะทำให้คอนกรีตของแข็งระเหยเป็นอากาศหลอมละลายคานเหล็กทำลายแม้แต่ฮาร์ดแวร์ทางทหารที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกไม่มีวัตถุแร่ธาตุหรือสิ่งใดสามารถทนทานและอยู่รอดจากการเผาไม่อันรุนแรงทรงพลังนี้ได้ประสิทธิภาพการเจาะทะลุของแท่งหัวรบสายฟ้านั้นยอดเยี่ยมมากมีราคาไม่แพงแท่งหัวรบเหล่านี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานเป็นจำนวนมากโดยใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลทำให้สามารถทำลายโครงสร้างที่แข็งแรงบนพื้นผิวทั่วทั้งยุโรปได้ภายในเวลาไม่ทันกระพริบตาแม่นยำโจมตีได้ตรงเป้าหมายขีปนาวุธนี้เพียง3 ลูกพลังการกระแทกปะทะและพลังงานที่ปลดปล่อยออกมาสามารถเทียบได้กับระเบิดนิวเคลียร์มาตรฐานที่มีความรุนแรง150 กิโลตันข้อแตกต่างจากอาวุธนิวเคลียร์คือไม่ได้ก่อให้เกิดแสงวาบและความร้อนอันร้ายแรงวงกว้างต่อพลเรือนไม่มีสารกัมมันตภาพรังสีนิวเคลียร์ตกค้างประเมินว่าการติดตั้งขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกข้ามทวีปรุ่นโอเรชนิกในเบลารุสจะช่วยกระจายจุดยิงให้ครอบคลุมยุโรปมากขึ้นจัดเป็นอาวุธที่มีมนุษยธรรมไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมระยะยาวจากการปนเปื้อนของรังสีนิวเคลียร์เหมาะกับชาวยุโรปที่ชอบเทคโนโลยีรักโลกสีเขียวคุณยายบาบาวังกาชาวบัลแกเรียได้รับฉายาว่านอสตราดามุสแห่งบอลข่านเสียชีวิตไปแล้วด้วยวัย85 ปีเธอมีชื่อเสียงจากคำทำนายอนาคตหลายเหตุการณ์ที่เกิดจริงไปแล้วมีคำทำนายหนึ่งระบุว่ายุโรปทั้งหมดจะละลายอย่างกับน้ำแข็งคนจำนวนมากตกเป็นเหยื่อมีเพียงคนเดียวที่ไม่มีใครแตะต้องได้ความรุ่งเรืองของชายชื่อวลาดิเมียร์ความรุ่งเรืองของรัสเซียไม่มีใครหยุดรัสเซียได้สหรัฐมีไซโลใต้ดินคลังเก็บขีปนาวุธข้ามทวีป ICBM นิวเคลียร์รุ่นมินิทแมน 3ก็ไม่สามารถซ่อนตัวจากแท่งสายฟ้าโลหะเจาะลงไปทำลายได้ข้อมูลของศูนย์อาวุธนิวเคลียร์ของกองทัพอากาศสหรัฐมีขีปนาวุธรุ่นมินิทแมน 3จำนวน400 ลูกเป็นขีปนาวุธเก่าแก่วัตถุโบราณประจำการครั้งแรกในปี 2513 เมื่อ 54 ปีก่อนช่วงสงครามเวียดนามอยู่ในฐานทัพอากาศ3แห่งในรัฐไวโอมิงมอนทานาและนอร์ทดาโคตาแต่ล่าสุดเริ่มผุพังหมดอายุไม่กี่ปีก่อนสหรัฐทำการทดสอบแต่ต้องสั่งยกเลิกกระทันหันเพราะพบความผิดปกติร้ายแรงปีต่อมาการทดสอบขีปนาวุธลูกหนึ่งระเบิดพังทำลายระหว่างการทดสอบยิงเนื่องมาจากความผิดปกติบางประการแม้สหรัฐจะอ้างว่าทดสอบการยิงขีปนาวุธมินิทแมน 3สำเร็จแต่บอกไม่หมดว่าตอนจบไม่สวยนักนั่นเองโปรดกดไลค์กดแชร์พร้อมกดปุ่มติดตามไว้แจ้งเตือนตอนต่อไป